สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะอีกนะครับทีนี้เป็นกระจาดนะครับผมเป็นกระจาดที่ใส่ของทีนี้จะทำมาคือจัดระเบียบครับคือทำชั้นวางครับเป็นชั้นวางจากกระจาดตัวนี้ครับแล้วทีนี้จะใช้ตัวไม้ด้ามไม้ถูพื้นเนี่ยครับจะเป็นตัวเสานะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับ